It's just another night, and I'm staring at the moon. I saw a shooting star and thought of you. I sang a lullaby by the waterside and knew if you were here, I'd sing to you. โอ้ก็คือมีความรักมีการให้กันมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เป็นที่ปรึกษายามทุกข์ยามสุขก็อยู่ด้วยกันเขามีให้เราอย่างสม่ำเสมอค่ะเสมอต้นเสมอไปก็ตั้งแต่วันแรกที่เราคบกันยังไงทุกวันนี้ก็ยังเป็นอย่างนั้นเหมือนเดิมค่ะสวัสดีค่ะชื่อเดือนนะคะนิติยาจันแสงค่ะตอนนี้ก็ทำงานเป็นนิติกรอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีค่ะอยู่ที่อุดรธานีครับสวัสดีครับชื่อเดียวนะครับเด่นพัฒน์บางสิริครับทำงานอยู่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับจังหวัดนครพนมครับตำแหน่งนักพัฒนาสังคมครับผมเป็นคนเรนูนะครับชื่อเล่นชื่อเดียวนะครับภาษาเรนูนะครับAnd I know these scars will bleed, but both of our hearts bleed. All of these stars will guide us home. นิยามความรักเหรอคะนิยามความรักก็คือความดูแลความเอาใจใส่ความสม่ำเสมอที่เขามีให้เราเขาก็จะบอกเราว่าเขาก็จะรักเราเพิ่มเติมขึ้นทุกวันค่ะนิยามของชีวิตคู่นะครับสำหรับผมนะครับคือคู่เปรียบเสมือนคนที่อยู่กับเราไปจนแก่จนเฒ่าไปจนชีวิตจะหาไม่นะครับชีวิตคู่ก็คือมีความรักมีการให้กันมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เป็นที่ปรึกษายามทุกข์ยามสุขก็อยู่ด้วยกันไม่ทอดทิ้งกันนะครับแว็บแรกครับก็อยู่ที่ขอนแก่นนะครับก็ประมาณกี่ปีละ5ปีครับ5ปีไปเจอกันที่ห้องประชุมนะครับก็ต่างคนก็ต่างคนก็ไม่ใช่งานตัวเองนะครับแต่ว่าไปแทนเพื่อนร่วมงานนะครับก็ไปเจอเขาเธอเป็นผู้หญิงที่กล้าแสดงออกครับร่วมกิจกรรมนะครับก็พยาสายดีมีการพบปะพูดคุยกับเพื่อนในกลุ่มตอนนั้นก็เป็นทำกิจกรรมกลุ่มด้วยกันด้วยนะครับก็เลยได้เบอร์กันแลกเบอร์กันมาก็รู้เมื่อตอนที่เขาโทรมาบ่อยขึ้นทุกเย็นเขาก็จะโทรมาตลอดโทรมาหาเราตลอดถึงบ้านหรือยังกินข้าวหรือยังค่ะเขาจะโทรมาถามทุกวันเราก็จะคุยกันทุกวันจนวันแรกจนทุกวันนี้เราก็คุยกันทุกวันอยู่มาวันนึงเราก็คุยกันปกติอะค่ะทุกเย็นทุกคืนพี่เดี่ยวก็จะขอเราเป็นแฟนทางโทรศัพท์ก็ไม่ให้เป็นแต่เดือนไม่ตอบตกลงเป็นแฟนเขาครั้งแรกเขาก็ถามก่อนนะคะว่ารู้สึกยังไงกับเขาชอบเขาไหมรักเขาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอสุดท้ายเขาก็เลยตอบเขาก็เลยถามกลับคืนมาว่าคบกับเขาได้ไหมเป็นแฟนกันได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะI can hear your heart on the radio. ที่บอกว่าถ้าจะมาขอเป็นแฟนก็ต้องมาพูดต่อหน้าก็คิดอยู่คืนนึงนะครับก็วันถัดมาก็ขับรถนะครับไปที่หนองบัวลำภูตอนนั่งรถไปเวลาขับรถไปก็คิดจะบอกยังไงดีจะพูดยังไงดีครับแต่ว่าก็ให้ไปแล้วก็คงจะรับมั้งก็ประมาณนี้คิดเข้าข้างตัวเองซะก่อนนะครับแต่ก็ต้องรับแน่นอนประมาณนั้นแหละครับ
ก็ไปจอดที่หน้าบ้านนะครับหน้าบ้านที่พักนะครับที่อยู่กับญาตินะครับแม้แต่ผมก็ไม่กล้าบีบ ไม่รู้จะทำยังไงครับโทรศัพท์ก็แบตหมดทีนี้โอ้เป็นอุปสรรคครับเลิกไม่ค่อยดีแล้วผมว่า จะทำยังไงดีก็จอดอยู่นั่นแหละม้าก็เห่านะครับทีนี้จนลุกออกมาดูครับก็ได้รู้จักกันไม่ใช่รู้จักกันอาจจะได้พูดคุยกันตรงนั้นแล้วก็ไปหาอะไรทานนะครับหาอะไรทานซะก่อนนะครับก่อนที่จะเป็นอะไรนะตอนนั้นน่ะตอนนั้นไปกินจุ่มไปกินจิ้มจุ่มก่อนไปกินจิ้มจุ่มใช่พอกินจิ้มจุ่มเสร็จก็เลยมานั่งคุยกันผมใช้เวลานานมากนะครับนั่งข้างหนองนั่งข้างหนองกำลังจะพูดก็บรรยากาศช่วงเย็นคนออกกำลังกายนะครับก็วิ่งผ่านหน้าผ่านหลังอยู่นะครับบางทีก็มายืนคุยกันอะไรอยู่โอ้ผมก็ไม่รู้ว่าใช้บรรยากาศยังไงแล้วก็มันจะค่ำแล้วผมก็ต้องไปส่งเดือนกลับบ้านนะครับผมก็ต้องใช้เวลาก่อนคนออกกำลังกายครับก็ขอเป็นแฟนนะครับแต่ก็ได้รับผลตอบรับที่ดีมากนะครับก็ทางเดือนบอกว่าก็ตกลงนะครับOf our hearts speak, all of these stars will guide us. สิ่งที่เรือนคิดว่าพี่เดี่ยวชอบเรือนนะคะก็คงจะเป็นที่โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยถ้าเราเป็นคนถ้าเรารักใครแล้วเราจะรักคนนั้นจริงๆแล้วก็รักเดียวใจเดียวรักคนนั้นคนเดียวเราจะไม่มองคนอื่นเลยก็คืออาจจะเป็นตรงนี้ด้วยที่พี่เดี่ยวชอบเราแล้วก็เราเป็นคนรักครอบครัวเราจะอยู่กับครอบครัวเราตลอดเรามีอะไรเราก็จะปรึกษาครอบครัวเราตลอดค่ะพี่เดี่ยวก็เองก็เป็นคนรักครอบครัวเหมือนกันคือเราก็เป็นคนรักครอบครัวต่างคนต่างรักครอบครัวเหมือนกันเราก็ประทับใจในตรงนี้ของซึ่งกันและกันด้วยค่ะพี่เดี่ยวเป็นคนมีเหตุผลเป็นคนมีเหตุผลเป็นคนคิดก่อนที่จะพูดแล้วก็เขาแคร์ความรู้สึกของคนอื่นเนี่ยค่ะคือสิ่งที่ประทับใจเขามีความเป็นผู้ใหญ่มากเป็นผู้ใหญ่กว่าเราแล้วก็เป็นคนใจเย็นในส่วนตัวผมถ้าผมมีอะไรผมจะปรึกษาหรือปรึกษาลงตัวไม่ลงตัวผมก็ปรึกษาครับแต่ที่ประทับใจที่สุดก็คือตัวเองถึงตัวเองจะเป็นยังไงตัวเองยังมีเขานะครับคำนี้ยังกินใจผมอยู่ทุกวันนี้เพราะว่าพี่เดี่ยวเคยบอกเราทุกครั้งว่าถึงแม้เราจะทะเลาะกันถึงแม้เราจะงอนกันแต่เราก็ไม่ได้เลิกรักกันเราก็ยังรักกันอยู่เหมือนเดิมChasing cars and I thought of us Back to the time You were lying next to me I looked across and fell in love And so I took your hand Back through lamplit streets and knew Everything led back to you